กลับมาพบกับ Kids Cooking อีกแล้วค่ะ วันนี้มีเมนูแซนด์วิชน่ารักน่าทานที่สำคัญมีประโยชน์มากๆอีกด้วยมาฝากนะคะ มาทำแซนด์วิช Good Morning กันค่ะ อันดับแรกนะคะเราจะเตรียมขนมปังกันก่อนค่ะ วางชีสลงไปทั้งแผ่นบนขนมปังแบบนี้ จากนั้นนะคะก็นำไข่ต้มที่เราผ่าครึ่งเอาไว้นะคะมาวางบนแผ่นชีสค่ะเราจะทำไข่ต้มเป็นตัวแม่ไก่กันค่ะมาเริ่มกันเลยเมื่อเราได้แม่ไก่แล้วนะคะทีนี้ก็มาทำลูกเจี๊ยบกันต่อเลยค่ะวางไข่แดงลงไปข้างๆแม่ไก่แบบนี้ค่ะแล้วก็ตกแต่งให้เป็นลูกเจี๊ยบได้เลยพอได้กุ๊กไก่แล้วนะคะทีนี้เราก็ตกแต่งเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะคะด้วยผักต่างๆโบโลน่าซอสมะเขือเทศตามชอบได้เลยค่ะ
วัสดิ์หรือว่า Good Morning Sandwich นะคะหน้าตาน่ารักน่ารับประทานมากๆลองฝึกทำกันดูนะคะไม่ยากเลยค่ะครั้งหน้า Kids Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะน้องๆอย่าลืมกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ